สัตว์เลี้ยงของเรามีโอกาสที่จะติดโควิดไหมครับเราจะป้องกันไม่ให้เชื้อโควิดมาติดสัตว์เลี้ยงของเราได้ยังไงบ้างคะรู้สู้ได้จะพาไปคลี่คลายทุกความสงสัยเกี่ยวกับโควิด -19 ในสัตว์เลี้ยงเพื่อที่เราจะดูแลสัตว์เลี้ยงของเราได้อย่างปลอดภัยจากงานวิจัยมากมายเชื่อกันว่าเชื้อโคโรนาที่ระบาดทุกวันนี้นั้นมาจากค้างคาวซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและเป็นแหล่งอาศัยของเชื้อไวรัสหลากหลายชนิดที่ก่อให้เกิดโรครุนแรงในมนุษย์อย่างเช่นไวรัสอีโบลางานวิจัยยังค้นพบว่านอกเหนือจากค้างคาวและมนุษย์แล้วไวรัสโคโรนายังสามารถแพร่เชื้อระบาดในหมู่สัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าอีกด้วยสัตว์เลี้ยงของเรามีโอกาสที่จะติดโควิดไหมครับมีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงเลยและก็มีโอกาสน้อยมากๆที่จะแพร่ต่อไปยังคนเพื่อให้คนกลายเป็นโรคโควิด -19 หลักๆแล้วมาจากเจ้าของที่เป็นโควิด -19 แล้วก็มีมายังสัตว์เลี้ยงนะครับแต่การที่สัตว์เลี้ยงได้รับโควิด -19 นั้นไม่ได้แปลว่าทุกตัวจะต้องป่วยการที่เราตรวจพบในตัวเขาอาจจะเพียงแค่เป็นเรียกว่าการได้รับเชื้อคือมีเชื้อเข้ามาแต่โควิด -19 เป็นโรคเฉพาะสำหรับในคนดังนั้นโอกาสที่สัตว์เลี้ยงจะได้รับและไปก่อให้เกิดโรคนั้นน้อยมากผลการศึกษาของดร.เอลส์เบิร์นในเนเธอร์แลนด์ได้บอกว่าสัตว์เลี้ยงประมาณ1 ใน 5จะติดโรคจากเจ้าของที่ติดเชื้อแต่สัตว์จะไม่มีอาการป่วยรุนแรงประมาณ 17% ของสัตว์เลี้ยงมีสารแอนติบอดีสำหรับเชื้อโควิด -19 ซึ่งบ่งชี้ว่าสัตว์เลี้ยงเหล่านี้เคยติดเชื้อมาแล้วก่อนหน้านี้ถ้าสัตว์เลี้ยงของเราสามารถติดเชื้อโควิดได้เราจะป้องกันยังไงไม่ให้เชื้อโควิดมาติดสัตว์เลี้ยงของเราได้บ้างคะเราก็ควรปฏิบัติเหมือนกับเราป้องกันตัวเองอยู่ห่างจากคนอื่นเพื่อป้องกันตัวเองอย่างไรเราก็พยายามป้องกันสัตว์เลี้ยงของเราอย่างนั้นพยายามไม่ให้สัตว์เลี้ยงออกไปนอกบ้านนะครับก็จะเป็นการลดโอกาสของสัตว์เลี้ยงได้นะครับโคโรนาไวรัสในสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ไวรัสสายพันธุ์ที่กำลังระบาดอยู่ในคนตอนนี้แต่เป็นไวรัสสายพันธุ์ที่มีมานานแล้วและสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในสัตว์เลี้ยงสายพันธุ์ที่ระบาดในแมวมีชื่อว่าเฟไลน์โคโรนาไวรัสทำให้เกิดโรคเยื่อบุช่องท้องอักเสบเกิดโรคติดต่อในระบบทางเดินอาหารสายพันธุ์ในสุนัขชื่อว่าเคนายโคโรนาไวรัสทำให้เกิดโรคลำไส้อักเสบเป็นโรคร้ายแรงที่พบได้บ่อยในสุนัขซึ่งส่วนใหญ่จะไม่แสดงอาการและมักหายได้เองแต่หากสุนัขหรือน้องแมวของเรามีอาการซึมอาเจียนท้องเสียเบื่ออาหารหายใจลำบากต้องรีบพาไปรักษาซึ่งการรักษาจะเป็นการรักษาตามอาการเนื่องจากเชื้อโควิด -19 ในสัตว์เลี้ยงมีการพบเจอเชื้อต่ำเมื่อติดเชื้อก็สามารถหายเองได้เรื่องนี้จึงไม่น่าห่วงเท่ากับการถูกทอดทิ้งเพราะตั้งแต่โควิดระบาดมีข้อมูลว่ามีสัตว์เลี้ยงถูกทิ้งเพิ่มมากขึ้นอาจด้วยความยากลำบากของผู้เลี้ยงที่ต้องเผชิญอยู่หรือผู้เลี้ยงติดเชื้อไม่สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้ตอนนี้เราจึงต้องพยายามดูแลน้องๆให้ดีที่สุดและหากเจ้าของต้องกักตัวหรือไปรักษาไม่มีคนดูแลสัตว์เลี้ยงสามารถติดต่อโรงพยาบาลสัตว์ที่รับดูแลสัตว์เลี้ยงหรือให้เพื่อนบ้านช่วยดูแลน้องๆสัตว์เลี้ยงของเราเพื่อให้ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันดังนั้นสัตว์เลี้ยงไม่แพร่เชื้อสู่สัตว์ด้วยกันและไม่แพร่เชื้อสู่คนแต่เชื้อจากคนสามารถแพร่สู่สัตว์เลี้ยงได้จึงไม่ต้องกังวลว่าสัตว์เลี้ยงจะนำเชื้อโควิดมาสู่เราแต่ให้ดีที่สุดคือการดูแลสุขภาพของเราและสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยจากภาวะนี้และผ่านพ้นไปด้วยกันจะเป็นการดีที่สุดชั่วแน่แชร์ได้